สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยของเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับน้องฟ้าเหมือนเดิมและเรามีเรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังเผชิญอยู่แต่มักจะถูกคนรอบข้างมองข้ามหรือแม้แต่ตัวเราเองก็อาจจะตัดสินตัวเองผิดไปนั่นคือความรู้สึกที่ว่าฉันไม่อยากจะแคร์อะไรอีกต่อไปแล้วใช่ค่ะพี่นนท์หลายครั้งที่ความรู้สึกนี้ถาโถมเข้ามาเรามักจะโดนหาว่าเราเย็นชาบ้างล่ะหรือหาว่าเราเป็นคนยอมแพ้ต่อโลกบ้างแต่จริงๆแล้วในมุมจิตวิทยาน้องฟ้ากลับมองว่ามันคือกลไกการป้องกันตัวเองที่ลึกซึ้งมากเลยนะคะถูกต้องครับฟ้าก่อนที่เราจะเดินทางไปถึงจุดที่เลิกแคร์จริงๆมันมีสัญญาณเตือนบางอย่างเกิดขึ้นก่อนเสมอและสิ่งที่น่าสนใจคือสัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ความอ่อนแอครับแต่มันคือหลักฐานว่าคุณเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากเกินไปเป็นคนที่มีหัวใจที่แข็งแกร่งจนถึงขีดสุดต่างหากวันนี้เราจะมาคุยกันถึง6สิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะตัดสินใจวางทุกอย่างลงครับฟังดูน่าติดตามมากเลยค่ะเพราะถ้าเราเข้าใจสัญญาณเหล่านี้เราอาจจะเลิกโทษตัวเองแล้วกลับมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่หัวใจเรากำลังพยายามบอกเราก็ได้งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยไหมคะพี่นนท์ข้อแรกเลยนะฟ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก่อนเสมอคือภาวะความรู้สึกล้นทะลักจนกลายเป็นความชินชาครับในทางจิตวิทยาเขามีแนวคิดเรื่อง General Adaptation Syndrome คือเมื่อเราเจอความเครียดหรือความพยายามที่จะแคร์คนอื่นซ้ำๆจนเกินขีดจำกัดร่างกายและจิตใจจะสั่งให้เราชัตดาวน์เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบข้างในพังครับเหมือนกับแก้วน้ำที่มันเต็มจนล้นแล้วสุดท้ายน้ำที่หยดลงไปใหม่มันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอะไรเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะเหมือนเวลาเราโดนเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบซ้ำๆตอนแรกเราโกรธเราเสียใจแต่พอถึงจุดหนึ่งเราจะแค่นั่งมองเขานิ่งๆแล้วคิดว่าอยากทำอะไรก็ทำเถอะความนิ่งตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้สึกนะคะแต่เรากำลังถนอมพลังงานที่เหลืออยู่น้อยนิดเพื่อตัวเองชัดเจนมากครับฟ้ามันคือจุดแข็งที่เราเลือกจะหยุดรับเพื่อรักษาคอหรือแกนกลางของใจเราไว้ทีนี้มาดูข้อที่2กันครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการเห็นความเงียบเป็นคำตอบที่ทรงพลังที่สุดครับก่อนที่เราจะเลิกแคร์เรามักจะผ่านจุดที่พยายามอธิบายจนเสียงแหบเสียงแห้งมาก่อนครับข้อนี้ฟ้านึกภาพออกเลยค่ะทางจิตวิทยาเรียกว่าภาวะลดความขัดแย้งทางพุทธิปัญญาหรือ cognitive dissonance คือพอเราพยายามสื่อสารเท่าไหร่เขาก็ไม่เข้าใจหรือความจริงไม่ตรงกับสิ่งที่เราหวังเราจะเหนื่อยเกินกว่าจะเถียงตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่เคยฟังเราเลยก่อนที่เราจะถอยออกมาจริงๆเราจะหยุดเถียงหยุดน้อยใจแล้วเปลี่ยนมาเป็นการยิ้มรับสั้นๆแทนใช่ครับฟ้าการหยุดเถียงไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการที่เราเริ่มตระหนักได้ว่าความสงบของฉันมีค่ามากกว่าความสะใจที่ชนะการโต้เถียงนี่ครับนี่คือการยกระดับจิตใจขึ้นไปอีกขั้นนะครับแล้วข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์ก่อนที่เราจะถึงจุดเปลี่ยนนั้นมีอะไรที่สะกิดใจเราอีกบ้างคะข้อที่3คือความยุติธรรมในใจคุณเริ่มพังทลายลงครับงานวิจัยด้านจิตวิทยาพฤติกรรมชี้ให้เห็นว่ามนุษย์เรามีความต้องการพื้นฐานเรื่องความยุติธรรมหรือ equity theory เมื่อไรก็ตามที่เราให้ไป100แต่ได้กลับมา0ตลอดเวลาจิตใจจะเริ่มสร้างกำแพงขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับเหมือนเราเป็นฝ่ายทักไปหาเขาก่อนตลอดเป็นฝ่ายรอตลอดหรือเป็นฝ่ายที่คอยซัพพอร์ตคนอื่นจนตัวเองลำบากพอถึงจุดหนึ่งที่มันเสียสมดุลมากๆใจมันจะบอกว่าพอเถอะมุมมองใหม่ที่อยากให้ทุกคนเห็นคือเมื่อคุณเริ่มไม่แคร์ในจุดนี้มันคือการที่คุณเริ่มกลับมาให้ความยุติธรรมกับตัวเองเสียทีหลังจากที่ปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบมานานเป็นการทวงคืนความยุติธรรมให้หัวใจตัวเองที่งดงามมากครับต่อมาข้อที่4สิ่งนี้มักจะเกิดกับคนใจดีเสมอคือภาวะความเห็นใจที่หมดก๊อกครับหรือ compassion fatigue ก่อนที่คุณจะเลิกแคร์คุณมักจะเป็นคนที่คอยแบกความทุกข์ของทุกคนไว้บนบ่าจนวันหนึ่งไหลคุณรับไม่ไหวแล้วครับจริงค่ะพี่นนท์เหมือนเราเป็นถังขยะรองรับอารมณ์ของเพื่อนของครอบครัวพอสุดท้ายเราเองนั่นแหละที่พังสัญญาณนี้บอกเราว่าเราไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่และการที่เราเริ่มเฉยชาต่อดราม่าของคนอื่นบ้างมันคือการทำเซลฟ์แคร์ที่จำเป็นที่สุดเพื่อให้เรามีชีวิตรอดต่อไปได้นะคะใช่ครับฟ้าการที่เราเริ่มเฉยต่อปัญหาที่คนอื่นสร้างเองบ้างไม่ได้แปลว่าเราใจดำนะแต่มันแปลว่าเราเริ่มเรียนรู้ที่จะมีขอบเขตหรือ boundary ที่ชัดเจนขึ้นครับ
ทีนี้มาถึงข้อที่ 5 สัญญาณนี้สำคัญมาก คือการที่คุณเริ่มสังเกตชีวิตตัวเองเหมือนเป็นคนนอกครับ อ๋อ เหมือนการทำ dissociation ในทางจิตวิทยาเบาๆใช่ไหมคะ คือเราเริ่มมองเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราแบบไร้อารมณ์ร่วม เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งที่ตัวเองเป็นตัวเอก แต่เราไม่ได้เจ็บปวดไปกับมันเหมือนแต่ก่อนแล้ว ใช่เลยครับ อย่างเช่นเวลาโดนเจ้านายตำหนิอย่างไร้เหตุผล แทนที่เราจะร้องไห้เหมือนเมื่อก่อน เรากลับนั่งมองเขาแล้ววิเคราะห์ว่า อ๋อ เขากำลังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะ การถอยออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์แบบนี้ คือสัญญาณว่าคุณกำลังจะหลุดพ้นจากพันธนาการทางอารมณ์ที่เคยขังคุณไว้แล้วครับ ฟังดูแล้วเหมือนความนิ่งสงบก่อนที่พายุจะสงบลงจริงๆนะคะพี่นนท์แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะเลิกแคร์ทุกอย่างจริงๆ คืออะไรคะ ข้อสุดท้ายคือ การค้นพบความหมายของคำว่าพอแล้วครับ นี่คือจุดที่ลึกซึ้งที่สุด งานวิจัยเรื่องการยอมรับและการปล่อยวางพบว่า ก่อนที่คนเราจะถึงจุดเลิกแคร์เราจะมีการตกตะกอนทางความคิดครั้งใหญ่ ว่าความสุขของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการยอมรับของคนอื่นอีกต่อไปแล้วครับ มันคือจุดที่ความพยายามจะพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นมันหมดความหมายไปเองใช่ไหมคะ อย่างเช่น จากที่เคยต้องลงรูปเพื่อเรียกไลค์หรือต้องทำตัวให้เด่นเพื่อให้คนชม เรากลับรู้สึกว่าการนั่งจิบกาแฟเงียบๆคนเดียวในห้อง กลับมีความสุขมากกว่าเยอะเลย การเลิกแคร์ในที่นี้จึงไม่ใช่ความสิ้นหวังนะคะ แต่มันคือเสรีภาพค่ะ สรุปได้ดีมากครับฟ้า ทั้ง 6 ข้อที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นความชินชา ความเงียบ การทวงคืนความยุติธรรมให้ใจตัวเอง การสร้างขอบเขต การเป็นผู้สังเกตการณ์และการค้นพบความเสรีในการพอ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สัญญาณของคนล้มเหลวครับ แต่มันคือสัญญาณของคนที่เติบโตจนเกินกว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่กัดกินใจตัวเองได้อีกต่อไปครับ สำหรับใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ ฟ้าอยากบอกเลยนะคะว่าไม่เป็นไรเลยนะคะ ที่คุณจะรู้สึกเฉยชา หรือไม่อยากจะพยายามเพื่อใครอีกแล้วในตอนนี้ ให้เวลากับตัวเองได้พักใจ เพราะภายใต้ความเย็นชานั้น มันคือหัวใจที่อ่อนโยนของคุณที่กำลังบอกว่าช่วยรักฉันหน่อยนะ และคนที่รักคุณได้ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือตัวคุณเองค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ตรงกับสิ่งที่คุณเจอ หรือช่วยให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดอินไซต์ทางจิตวิทยา และเรื่องราวบุคลิกภาพที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเอง และผู้อื่นในมุมมองที่ลึกซึ้งและอบอุ่นแบบนี้เสมอครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทุกคนเก่งมากแล้วนะครับที่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้ พักผ่อนให้เต็มที่นะครับผม